นับสนุนโดย AIS จากหน้าหาดบางแสนตรงไปเรื่อยๆแล้วเลี้ยวซ้ายสู่ถนนแสนสุขเพียง10 นาทีก็จะพบกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วครับถึงแล้วพี่เพลงไกลไหมอ่ะไม่รู้หรอกขับมาไม่ไกลหรอกลูกนั่งรถแค่10 นาทีเองเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะงั้นเราไปรับความรู้และชมโลกใต้ท้องทะเลกันเลยดีกว่าเย้นี่แหละครับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลหรือที่คุ้นเคยกันดีในชื่อของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนนั่นเองที่นี่ตั้งอยู่ภายในมหาวิทยาลัยบูรพาใกล้ๆกับหาดบางแสนนี่เองครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่อพี่จิครับเป็นวิทยากรประจำสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับตอนนี้เราอยู่ตรงส่วนไหนคะตอนนี้เราอยู่ในส่วนของสถานเลี้ยงสัตว์น้ำเค็มนะครับซึ่งเป็นส่วนในการจัดแสดงสัตว์ต่างๆประมาณ200 กว่าชนิดนะครับให้น้องๆได้ชมกันนะครับสิ่งที่เราจะได้เข้าไปเจอในอย่างในแผนผังตู้จัดแสดงของเราเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่สัตว์ที่อยู่ในเขตน้ำขึ้นน้ำลงนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยเหมือนกับว่าเราไปดำน้ำกันระดับน้ำก็จะลึกลงไปเรื่อยสัตว์ทะเลก็จะใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะมีในหลายจุดหลายโซนอย่างเช่นปลาสวยงามในปะการังนะครับเรื่องราวของครัวของโลกซึ่งเป็นพวกปลาเศรษฐกิจนะครับปลารูปร่างแปลกและมีพิษอันนี้แล้วก็จะถึงตู้สุดท้ายตู้ปลาใหญ่ค่ะงั้นไปเลยได้ไหมคะได้ครับเชิญครับใช่ครับโดยทั่วไปเด็กไทยเรียกดิโมอะไรจริงๆแล้วคือปลาการ์ตูนครับปลาการ์ตูนของเราจะมีหลายสายพันธุ์เลยเห็นไหมเห็นสีดำไหมครับเห็นค่ะสีดำชื่อปลาการ์ตูนอันมานะครับที่เรารู้จักกันคือส้มขาวนะครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวขีดสีขาวขีดเดียวเรียกว่าปลาการ์ตูนมะเขือเทศมะเขือเทศใช่อ๋อนู่นไงข้างในนั่นไงเห็นไหมมาอยู่ในดอกไม้ทะเลเห็นไหมนั่นไงไปที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำสมัยเด็กของหลายคนเช่นกันนะครับเพราะพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนแห่งนี้เขาเปิดให้เข้าชมมาตั้งแต่ปี 2528 โน่นเลยล่ะครับจึงกลายเป็นอีกหนึ่งความทรงจำเมื่อ 30 ปีก่อนไงล่ะครับโดยตอนนี้ที่นี่ได้มีการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติซึ่งภายในของพิพิธภัณฑ์ได้รวบรวมเอาความรู้ของระบบนิเวศใต้ทะเลตั้งแต่ชายฝั่งไปจนถึงทะเลลึกเชียวแหละครับแล้วยังมีปลาทะเลรวมทั้งสัตว์น้ำเค็มรูปร่างหน้าตาแปลกๆสีสันสวยงามให้ได้ศึกษากันอีกด้วยจึงเหมาะที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆได้ดีมากๆเลยครับโอ้ตู้นี้มีปลาสวยงามทั้งนั้นเลยค่ะครับแล้วตัวนี้ให้ความสำคัญยังไงเหรอคะก็คือว่าที่จริงแล้วเนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวของพวกสัตว์สวยงามในแนวปะการังนะครับพวกปะการังก็ถือว่าเป็นสัตว์ทะเลประเภทหนึ่งนะครับที่เติบโตค่อนข้างช้าแต่ว่าความสำคัญก็คือเป็นบ้านของปลาสวยงามทั้งหลายดังนั้นเห็นไหมครับก็จะมีปลาหลากหลายนะครับอย่างเช่นพวกกลุ่มของปลาผีเสื้อปลาสีสมุทรปลานกแก้วอย่างเช่นในตู้นี้ก็จะเข้ามารวมนะครับอาศัยอยู่ในแนวปะการังนะครับเพื่อการผสมพันธุ์วางไข่ดังนั้นปะการังจะมีความสำคัญปลานกแก้วสีสวยมากใช่ครับสีเขียวนะตัวนี้แล้วปลาสีม่วงๆตัวนี้คือปลาอะไรเป็นกลุ่มของปลาสีสมุทรครับชื่อมันก็เหมือนมงคลนะเหมือนทรัพย์สินของท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นกลุ่มของปลาสีสันสวยงามครับในแนวปะการังแล้วปลาตัวนั้นล่ะคะเป็นกลุ่มปลาผีเสื้อครับกลุ่มของปลาผีเสื้อนะครับลักษณะโครงสร้างของแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีรูปร่างที่บ่งบอกอยู่ว่ากลุ่มนี้คือปลาอะไรรูปร่างนี้คือปลาอะไรครับดูที่ปากได้ด้วย แล้วปลาพวกนี้กินอะไรเป็นอาหารค
คะ ในธรรมชาติเนี่ยปลาใหญ่กินปลาเล็กตามกฎธรรมชาติครับแต่ว่าพอมาอยู่กับเราเนี่ยเราก็มีการให้อาหารเขาโดยเราจะดูตามขนาดของปลานะครับอย่างเช่นเป็นลักษณะขนาดนี้นะครับอย่างพวกปลาผีเสื้อเนี่ยเราก็จะหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็โยนลงมาให้มันกินเป็นเนื้อปลาของปลาอะไรเหรอคะเป็นปลาข้างเหลืองกับปลาทูครับแล้วปลาพวกนี้อยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมอยู่ร่วมกันได้ครับในแนวปะการังก็ปลาประเภทเนี่ยสวยงามเนี่ยในวัฏจักรของโซ่อาหารของมันเนี่ยอาจจะมีปลาใหญ่กินปลาเล็กได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นมาอาศัยอยู่ร่วมกันได้บางตัวพึ่งพาอาศัยกันบางตัวอาจจะเป็นศัตรูเป็นห่วงโซ่อาหารเป็นผู้บริโภคนะครับด้วยในกลุ่มเดียวกันแล้วมีตู้อื่นที่น่าสนใจไหมคะมีครับอีกหลายตู้เลยครับเราไปดูกันดีกว่านะครับเชิญครับเป็นโซนอะไรเหรอคะพี่จีตอนนี้เราเข้าสู่ห้องของสัตว์รูปร่างแปลกแล้วก็มีพิษด้วยครับบางตัวอาจจะแค่รูปร่างแปลกเฉยๆบางตัวอาจจะมีแปลกแล้วก็ผสมด้วยความมีพิษเอาไว้ด้วยเช่นกันอย่างตู้ของตัวอะไรคะอันนี้เป็นตู้ของปลาไหลมอเล่ครับเป็นปลาไหลที่รูปร่างแปลกเฉยๆแต่ว่ามีความอันตรายคือช่วงวางไข่ผสมพันธุ์ก็อาจจะกัดเราได้นั้นจะอันตรายต่อพวกคนที่ไปดำน้ำคืออยู่ตามชายหาดไม่เจอใช่ไหมพวกนี้อยู่ในแนวปะการังลึกลงไปมีกองหินใต้น้ำมันก็โผล่หัวออกมาเพื่อคอยดักจับสัตว์กินแต่เราเข้าไปใกล้เขานึกว่าเราเป็นอาหารบางทีเขาอาจจะผสมพันธุ์กันอยู่รบกวนเขาดุร้ายขึ้นมากัดเราได้เช่นเดียวกันไม่ตัวนั้นมันแพงเลยลายเลยมีลายด้วยมีกี่ชนิดนะคะในตู้นี้มีปลาไหลมอเล่อย่างเดียวครับออกมาแล้วยาวมากตู้นี้เป็นตู้ของอันนี้เป็นตู้ปลาไหลขนาดเล็กลงมานะครับเป็นตู้ของปลาไหลจุดหรือว่าเขาเรียกว่าปลาไหลจุดสวนนะครับมีลายด้วยแล้วก็มีกลุ่มของปลามังกรน้อยเห็นไหมครับที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีกุ้งนะครับอาศัยอยู่ด้วยแล้วก็มีปลาไม้จิ้มฟันจระเข้ครับเป็นสัตว์รูปร่างแปลกแล้วปลาแบบนี้ยาวเท่าไหร่คะยาวประมาณ40เซนติเมตรครับปลาไหลจุดบรรทัดอีกใช่ครับแต่ตอนนี้คือที่น้องเห็นอยู่เนี่ยก็คือโผล่มาแค่หัวคอยดักจับสัตว์กินแต่โดยตัวด้านล่างคืออยู่ในทรายหมดเลยครับมีฉายาด้วยว่าวิศวกรน้อยแห่งท้องทะเลครับเวลามันขึ้นลงทรายไม่กระดิกสักเม็ดเลยเห็นไหมถ้าเกิดเราเอานิ้วไปจิ้มทรายกระจายไปวงใช่ไหมครับแต่อันนี้แปลว่าต้องมีเมือกที่ลื่นมากเลยนะครับก็เลยตั้งชื่อแล้วกินอะไรเป็นอาหารคะกินพวกสัตว์เล็กๆครับอย่างเช่นพวกลูกกุ้งนะครับลูกปลาขนาดเล็กกว่าปากมันอย่างเงี้ยมันก็จะปากเหยื่อกินแล้วกุ้งตัวนี้เลี้ยงไว้ให้ออกลูกให้ปลาไหลกินหรือเปล่าไม่ใช่ครับก็คือให้มันกินเศษซากอาหารที่หลงเหลืออยู่ตามผืนทรายครับคือกินพวกเศษซากจากที่พวกปลาไหลกินไปแล้วครับแล้วปลามังกรน้อยเห็นเขาคลานอยู่อะค่ะเขาว่ายน้ำได้ไหมคะก็ว่ายได้ครับแต่โดยส่วนใหญ่คือครีบจะแข็งลักษณะเหมือนเท้าด้วยลักษณะคล้ายๆปลาตีนครับก็จะหาอาหารตามผืนทรายมากกว่าไม่ค่อยว่ายน้ำปลาไม้จิ้มฟันจระเข้หัวเขาบอกว่าหัวเหมือนจระเข้ครับแล้วก็ตัวลักษณะยาวๆไว้คล้ายไม้จิ้มฟันครับเลยตั้งเป็นไม้จิ้มฟันจระเข้ไม้จิ้มฟันของจระเข้ใช่ต้องบอกว่าเอาตัวนี้เป็นจิ้มฟันจระเข้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับงั้นไปดูโซนอื่นกันดีไหมคะได้ครับเชิญเลยครับน่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าที่นี่จะมีปลาสวยงามที่เพลงไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ยังมีสัตว์น้ำหลายประเภทที่ไม่คิดว่าจะอยู่ในทะเลด้วยถ้าไม่ได้มาที่นี่คงไม่รู้เลยนะคะว่าใต้ท้องทะเลที่แสนกว้างใหญ่จะมีตัวอะไรอาศัยอยู่บ้าง
แต่ที่แน่ๆสัตว์ทุกตัวที่นำมาแสดงล้วนมีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมใต้ทะเลมากๆเลยค่ะเราอยู่ตรงตู้สุดท้ายใช่ไหมคะ ใช่ครับตู้สุดท้ายครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็จะมีการสาธิตการดำน้ำและให้อาหารปลาให้ชมด้วยนะครับซึ่งเราจะมีทุกวันนะครับตอนบ่าย2:30แต่ถ้าวันไหนเป็นวันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเพิ่มรอบเช้าให้อีกรอบหนึ่งเป็น10:30ครับมี2 รอบใช่ไหมคะใช่ครับงั้นขอไปดูหน่อยได้ไหมคะได้เลยครับเชิญเลยครับช่วงนี้แหละครับที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้การให้อาหารปลาของนักประดาน้ำที่ป้อนกันถึงปากของปลาตัวโตๆแบบนี้ทำให้เด็กๆที่มาเที่ยวชมตื่นเต้นเอามากๆเลยครับเพราะเด็กๆได้สัมผัสการให้อาหารปลาอย่างใกล้ชิดและยังสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของฝูงปลาที่มีขนาดมหึมาได้อย่างชัดเจนเหมือนกับได้อยู่ใต้ทะเลลึกกันจริงๆเลยนะครับเนี่ยวันนี้พวกเราสนุกกันมากๆเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะใช่ค่ะต้องขอบคุณพี่จิมากเลยนะคะที่พามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนขอบคุณค่ะครับก็ขอฝากนิดนึงนะครับที่นี่ของเรานะครับเป็นอควาเรียมที่ถือว่าบัตรเข้าชมราคาถูกที่สุดเลยนะเกือบในโลกเลยนะครับผู้ใหญ่แค่80 บาทเด็ก40 บาทเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่8:30ยัน5:00 นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก่อนที่เราจะจากกันเราก็ขอฝากเรื่องราวเกี่ยวกับทะเลไว้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของขยะนะครับซึ่งค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเวลาที่สัตว์ต่างๆเนี่ยคิดว่าขยะนี่คืออาหารนะครับบางทีขยะลงไปในน้ำเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำเสียสภาพแวดล้อมไม่ดีนะครับดังนั้นจะทำให้พวกสัตว์ต่างๆเนี่ยอาจสูญพันธุ์หรือตายไม่ได้ไงอยากให้ช่วยกันนะครับใครไปเที่ยวทะเลเนาะเจอขยะที่ตามชายหาดช่วยเก็บให้หน่อยก็จะเป็นวิธีง่ายๆเล็กๆที่สามารถทำได้แล้วสัตว์สวยๆที่เราดูกันวันนี้จะได้มีอยู่ให้เราดูตลอดไปครับคุณผู้ชมคะวันนี้น้องเพลงได้ความรู้กลับไปเพียบเลยค่ะแต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ